วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับ S&P 500 ถ้าทุกคนสังเกตใน S&P 500 ไม่ว่าทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆก็ตาม ท็อป 10 ที่ติดอยู่ตลอด 50 ปีที่ผ่านมา จะเป็นเกี่ยวกับหมวดเทคโนโลยี ในขณะหมวดอื่นๆ ก็ค่อยๆ เปลี่ยนผู้นำตลาดไปตามยุค เช่นยุค 90 ถึง 2000 ก็จะเป็นยุคเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ยุค 80 ก็จะเกี่ยวกับน้ำมัน ส่วนยุคปัจจุบันก็จะเป็นยุคเกี่ยวกับเทคโนโลยี ทุกคนจะเห็นชัดว่าหมวดเทคโนโลยีจะติดท็อป 10 ใน S&P 500 อยู่ตลอด เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเล่าหมวดอื่นๆ ของ S&P 500 กัน